คลิปนี้ทุกคนจะได้เห็นว่าน้อง iPad Pro M4 โอ้แกก็สว่างเกินทุกคนจะได้ดูว่าน้อง iPad Pro M4 นะคะสามารถทำงานได้คล่องยังไงบ้างฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพีนัทนะคะวันนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่เป็นการรีวิว iPad แต่เราจะมาในรูปแบบของการบล็อกแล้วก็ใช้ iPad ในชีวิตประจำวันกันค่ะในคลิปนี้เนี่ยก็จะได้ทำหลายด้านมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการเขียน storyboard เขียน planner การตัดต่อการวาดรูปการทำกราฟิกเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครกำลังมองหาการใช้ iPad ในชีวิตประจำวันก็มาดูกันคลิปนี้นะคะว่าน้องจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ตอนนี้นัดใส่เคสแล้วนะคะแต่มันก็ยังบางแหละยังถือมือเดียวแบบนี้ได้อยู่เลยเคสน่ารักไหมสำหรับเรานะการที่เราใช้ iPad เนี่ยคือเราใช้สำหรับเรื่องของการเขียนเป็นหลักเลยคือรู้สึกว่าถ้าเกิดการที่เรามี iPad แต่ว่าเราไม่มี Apple Pencil ติดมาด้วยเราก็คงไม่ได้ใช้ iPad ได้เต็มประสิทธิภาพเท่าแบบตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังเป็นอย่างแรกก็คือเรื่องของการเขียนแล้วก็น้องคนนี้ก็คือตัว Pencil Pro นะคะที่ทุกคนเห็นอันนี้ก็คือเป็น Pencil Pro นะคะแต่ว่าที่เป็นสีฟ้าเนี่ยเพราะเราใส่ซิลิโคนปลอก Apple Pencil เข้าไปเนาะนับเป็นคนที่ติดปลอก Apple Pencil มากๆเพราะว่าคือเวลาเขียนอะที่ตรงข้อนิ้วตรงเนี้ยน่าจะเจ็บถ้าเกิดเขียนกับปากกาแข็งๆปกติเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นคนที่ติดกับการใส่เคสหรือว่าซิลิโคนกับ Apple Pencil อีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ได้ลองดูแล้วว่าการที่เราใส่เคสแบบเนี้ยเรายังสามารถที่จะสควีซหรือว่าดับเบิลแท็บเพื่อเปลี่ยนเครื่องมืออะไรต่างๆได้ปกติเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากใส่ได้นะคะวันนัดมีเรื่องให้จดเยอะมากๆเหมือนชีวิตขับเคลื่อนด้วยการจดอะพิมพ์แล้วมันไม่เข้าหัวต้องเขียนให้มันซึมเข้ามือสู่สมอง ในทุกๆวันจะได้เขียนหลายเรื่องมากไม่ว่าจะเป็นการเขียน storyboard เขียนสคริปต์หรือว่าเขียน list to do เขียนคอมเมนต์งานทำ brief อะไรต่างๆก็มาจากการเขียนนะคะเพราะฉะนั้นประสบการณ์การเขียนใน iPad Pro M4 มันน่าประทับใจเพราะว่า Apple Pencil Pro เลย Pencil Pro ตอนนี้นะคะอย่างที่ทุกคนดูรีวิวเลยว่าถ้าเกิดเราบีบไปที่ด้ามดินสอเนี่ยมันก็จะมีแผงเครื่องมือขึ้นมาเป็นเหมือนช็อตคัทเล็กๆให้เราสามารถกดไปหาเครื่องมือเปลี่ยนยังลบเปลี่ยนสีอะไรได้ง่ายขึ้นเนาะซึ่งมันก็สะดวกมากๆเลยแล้วก็ถ้าเกิดเราเอาหัวไปจ่อใกล้ๆกับหน้าจอเนี่ยเขาก็จะมีพรีวิวให้ดูด้วยว่าตอนนี้หัวปากกาเรามันเส้นประมาณไหนใหญ่แค่ไหนเป็นสีอะไรอยู่หรือว่าแบบกำลังวางอยู่แนวไหนนะคะเขาก็จะมีพรีวิวขึ้นให้มันเป็นรายละเอียดเล็กๆแต่คนที่ชอบการเขียนแบบนี้คือรู้สึกว่าอุ๊ยมันน่าใช้มันช่างดูสมจริงเหลือเกินแต่ว่าตอนนี้เราก็อาจจะต้องรอกันสักหน่อยเพราะว่าแอปที่รองรับการสควีซแล้วมีแผงเครื่องมือขึ้นอ่ะมันมียังไม่เยอะมากนะคะตอนนี้ที่นัดเล่นก็คือจะมีในแอปโน้ตสีเหลืองแอปฟรีฟอร์มกู๊ดโน้ตก็ขึ้นแล้วก็สิ่งที่ควรจะขึ้นที่สุดคือโปรคีเอทแต่น้องยังไม่มาเพราะฉะนั้นชาวเราก็ต้องรอกันต่อไปแล้วก็เวลาเรากดสควีซนะคะแล้วมาที่ undo ถ้าค้างไว้ undo มันจะขึ้นมาเป็นแผงอย่างนี้ให้เราเนี่ยเห็นปะมันก็เท่ดีเด้อแล้วเวลาที่เราทำอย่างเงี้ยปากกามันก็จะสั่นไปด้วยมันแบบตึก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 เนี่ยเลิศแล้วก็ถ้าเกิดทุกคนเข้าไปใน setting ใช่ไหมแล้วก็หาคำว่า Apple Pencil นะคะมันจะสามารถควบคุมเจ้าตัวสควีซได้ด้วยว่าเราอยากจะสควีซเขาแรงแค่ไหนอย่างเช่นแบบอยากจะให้บีบนิดเดียวเครื่องมือก็ขึ้นแล้วหรือว่าต้องบีบเยอะๆหน่อยบีบแรงหน่อยถึงจะเครื่องมือขึ้นเราสามารถกำหนดแรงบีบตรงนี้ได้นะคะหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือจะแบบเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นก็ได้อย่างเช่นไปเป็น color palette ก็ได้หรือว่าจะไปแบบช็อตคัทก็ได้อย่างเงี้ยจริงๆการสควีซแล้วไปช็อตคัทก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะเพราะว่าอย่างนัดเนี้ยเป็นคนที่ชอบเปิดแพนเนอร์ทั้งวันนะคะว่าดูว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเปิด iPad มาแค่เราสควีซแล้วน้องก็จะเด้งไปหาแพนเนอร์เลยอย่างเงี้ยมันก็สะดวกดีนะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้เขียนบ่อยหรือว่าอาจจะใช้ปากกาสีเดียวบ่อยๆแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนหัวเราอาจจะเปลี่ยนการสควีซไปเป็นช็อตคัทอันอื่นที่เราใช้บ่อยกว่าก็ได้แล้วว่าไม่แผงเครื่องมือก็ช็อตคัทนี่แหละน่าจะได้บีบบ่อยๆมันก็จะมีบางครั้งที่แบบสควีซก็ไม่ติดไม่ติดแหละเมื่อกี้ไม่ติดเลยแล้วก็คลิปนี้นะคะมีเคสมาแนะนำบอกต่อทุกคนแล้วนะคะเพ
ราะว่าตอนที่เราอันบ็อกแรกๆมันยังมีเคสไม่ค่อยเยอะเนาะอันนี้เป็นเคสของแบรนด์ ESR นะคะมันก็คือเคสอันเดียวกับที่ทุกคนเห็นต้นคลิปนั่นแหละค่ะที่ติดสติกเกอร์อะไรไปเพราะว่าเขาสามารถถอดออกมาแบบนี้ได้ชื่อรุ่นว่า Hybrid Rebound 360นะคะของนัดเป็นอันสีเทาคือนัดเป็นคนที่ติดเคสแบนๆแบบนี้นะคะชอบเอาถอดออกมารีวิวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่เขามี2ชั้นแล้วมันสามารถดูดติดกันด้วยแม่เหล็กคือเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับเรามากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือด้วยความที่ iPad Pro M4 เนี้ยมันบางกว่ารุ่นอื่นๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นความกังวลอย่างหนึ่งของนัดก็คือกังวลเรื่องการตั้งเขียนต่ำแบบนี้มากๆนะคะนัดวางมือเขียนวันหนึ่งหลายชั่วโมงมากนะทุกคน 5-6 ชั่วโมงได้เลยนะก็เลยคิดว่า2ชั้นแบบนี้มันก็น่าไว้วางใจนะคะเราจะได้แบบว่าย้ำมือเขียนลงไปแบบไม่ต้องกังวลมากแล้วด้วยความที่เขาสามารถถอดได้มันก็เลยจะตั้งได้หลายองศามากๆแนวตั้งแนวนอนอะไรเงี้ยได้หมดเลยก็ทำให้จะเหมาะกับหลายๆกิจกรรมแต่ว่าสิ่งที่นัทชอบที่สุดคือนัทชอบถอดออกมาแล้วก็เดินถือไปทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่นดูสตอรี่บอร์ดเขียนยุกยิกแบบนี้นะคะแล้วก็ใช่ค่ะไม่ว่าเครื่อง M4 จะทรงพลังมากแค่ไหนแต่ว่าดิฉันก็ได้ติดสติกเกอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆนะคะก็คือที่ชาร์จตรงนี้นัดชอบมากเพราะว่าเราเป็นคนติดใส่ซิลิโคนกับ Apple Pencil นะคะต้องบอกเลยว่านัดเอาปากกาเป็นหลักด้วยความที่ชอบใส่ซิลิโคนแบบนี้เพราะฉะนั้นจะชอบมากกับเคสที่สามารถแปะชาร์จลอยๆแบบนี้ได้มันจะไม่ใช่การออกแบบที่เขาจะทำเป็นซองให้เราใส่ Apple Pencil แบบพอดีแล้วถ้าเกิดนัดใส่ซิลิโคนมันจะใส่เคสแบบนั้นไม่ค่อยได้ก็เลยชอบมากกับเคสที่เราสามารถชาร์จลอยๆแบบนี้ได้นะคะพิกัดเคสนะคะสามารถไปดูเพิ่มเติมได้ที่ร้าน VGAT เลยเดี๋ยวเราจะไปพิกัดไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยเนาะแล้วก็เขามีสำหรับ iPad Air รุ่นใหม่ด้วยนะคะลองไปดูรุ่นที่ตัวเองชอบกันได้แต่ว่าเดี๋ยวเราถอดเอาไปนั่งเล่นข้างนอกดีกว่า แล้วก็แชร์นิดหนึ่งว่าเวลาเราเขียนอะไรเงี้ยบางทีเราชอบสไลด์ด็อกขึ้นมานะคะแบบนี้ใช่ไหมแล้วมันจะไปชินติดสไลด์ตรงกลางพอดีซึ่งมันจะโดนกับกล้องกับที่ติดฟิล์มไปเนาะมันก็เลยจะแบบรู้สึกครึกๆนิดนึงแล้วก็ต้องให้ชินมาฝั่งขอขวาตรงนี้แทนนะคะอ๋อแล้วก็ส่วน wallpaper ที่ทุกคนถามถึงนะคะอันนี้เป็น wallpaper ที่เป็น giveaway แจกฟรีอยู่ในคลิป 1M Vlog เนาะสามารถไปดาวน์โหลดเอามาตั้งน่ารักกันได้นะคะอ๋อเราอย่างหนึ่งว่านัทเป็นคนที่ไม่ได้ตั้งรหัสกับ iPad เพราะว่าเวลาที่เราจะใช้งานอะนัทชอบตั้งเขียนใช่ไหมแล้วเวลาจะใช้มันต้องเอื้อมอย่างเงี้ยต้องยื่นคอไปอย่างเงี้ยหรือบางทีสแกนไม่ได้ก็นั่งหงุดหงิดใจนะคะต้องมาอย่างเงี้ยปิดเลยการทำงานแบบต่อมาที่ได้ใช้บ่อยมากๆก็คือการทำแบบ multitasking ค่ะเราจะชอบไปเปิด State Manager ตรงนี้แล้วก็เวลาที่จะทำ Study with me หรือว่าทำอะไรแบบจอยๆเราก็จะชอบเปิดหลายๆแอปพร้อมกันนะคะอย่างเช่นอาจจะเปิด Pinterest อาจจะเปิดแบบ Freeform สรุปหนังสือแล้วก็มันจะมีอีกแอปหนึ่งที่เราชอบอันนี้แนะนำทุกคนนะคะชื่อว่า DTD Sound นะมันเป็นแอปแนว Study with me นะคะที่เราสามารถกดจับเวลาได้ทำเป็น Pomodoro ต่างๆแล้วก็ที่น่ารักคือมันจะมีเสียงกุ้งกิ้งเวลาเข้าไปกดวัตถุในแอปเนาะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมีเสียง ASMR ที่เราสามารถคัสตอมเองได้เราก็จะชอบแบบไปเปิดเสียงคีย์บอร์ดเสียง forest เสียงฝนหรืออะไรแบบนี้ให้มันแบบผ่อนคลายน่าจะไม่ค่อยได้ฟังเพลงเท่าไหร่น่าจะชอบฟังเสียงบรรยากาศมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเป็นสาย Study with me น่าจะชอบแอปนี้มากๆนะคะการใช้ iPad 13 นิ้วที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราใช้ State Manager แบบเนี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่อึดอัดขนาดเปิด3แอปเลื่อนไปเลื่อนมาขยายขนาดมันก็รู้สึกว่ามันยังได้อีกอันนั้นก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งข้อดีของคนที่อยากทำงานแบบ multitasking ถ้าเป็นจอใหญ่มันก็จะสะใจมากเลย
นี่แอบให้ดูดีเทลน่ารักของแอป DTD Sound นะคะถ้าเกิดทุกคนอยู่จนจบเซสชันที่จับเวลาไว้เขาก็จะมีกระดาษปริ้นออกมาแบบนี้จ้าเป็นสรุปแบบเรียลไทม์ให้ว่าวันนี้เราเรียนหรือว่านั่งทำงานได้กี่นาทีวันไหนอยู่ที่ไหนนะคะแล้วก็เอากระดาษไปแปะได้คิ้วสุดๆ보고 있어? 너 왜 자꾸 나보고 우냐? 일단 일로 와. ส่วนในเรื่องของความบันเทิงเราก็คงต้องมาคุยเรื่อง4จอใช่ไหมแต่ว่าเอาจริงๆนัดก็ไม่ได้แยกออกขนาดนั้นว่า4จอมันแบบสดสวยขึ้นยังไงอะไรบ้างแต่ว่าสิ่งที่เราจับสังเกตได้เลยคือความดำทุกคนอะไรที่มันเป็นส่วนที่ดำอ่ะมันดำปี่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดขอบ iPad กับจอคือมันดำกลืนเท่ากันไปเลยหรือแม้แต่แบบแอปที่อยู่ข้างนอกที่เป็นไอคอนสีดำคือมันดำแบบดำปี่เลยนะและซอนแจของฉันที่ผมดำก็หล่อมากจบค่ะ 너 혹시 그래서 내 일촌 신청도 거절한 거야? 왜? 찔려? 아니라니까는. เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสเตชันในการใช้ iPad ที่นุ่มนวลถูกต้องแล้วก็สบายที่สุดนะคะ แล้วก็ขอบอกเลยว่าไอเทมที่กันงอนั้นดิฉันมีหมด อีกหนึ่งความบันเทิงที่เราสามารถหาเล่นได้ใน iPad ก็คือการเล่นเกมนั่นเอง จริงๆ เรื่องเล่นเกมเนี่ยเป็นอะไรที่เขาเน้นมากกับ iPad Pro M4 นะคะว่ามันจะลื่นสีมันจะสวยมันจะสมูทมากๆแต่ว่านัดเป็นคนที่เล่นเกมไม่ค่อยติดจะมีเกมประเภทหนึ่งที่เราชอบเล่นแต่ว่าก็จะนานๆไปเล่นทีแต่ก็เล่นทีนี่ก็คือแบบอดหลับอดนอนคืนนั้นไปเลยก็คือประเภทของเกมทำอาหารนั่นเองเดี๋ยวจะให้ดูเกมทำอาหารที่เราชอบเล่นนะคะเพราะว่ากราฟิกในเกมก็สวยแล้วก็การที่แบบเราต้องส่งอาหารให้ลูกค้าเนี่ยมันมีความแบบโมชั่นมันเกิดขึ้นไวมากแต่ว่ามันก็ยังลื่นอยู่ก็เลยเดี๋ยวเอาอันนั้นมาให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะนี่มันคือนี่เลย Airplane Chefแน่นอนว่าพอตกดึกมาจะมีธุรกิจที่ต้องทำก็คือไปเสิร์ฟอาหารบนเครื่องนั่นเองอ๋อฐานอันนี้นะคะมันจะมีไอ้เจ้าตัวขาตั้งอันนี้ที่มันสามารถแงะออกมาได้ด้วยในกรณีที่เราอยากจะตั้งวาดรูปหรืออะไรแบบนั้นเนาะแต่ว่านัดอะไม่ใช่ฉันจะใช้โพสิชันนี้ในการเล่นเกมเท่านั้น รู้สึกเลยว่าจอ iPad M4 คือมันสวยจริงๆนะเห็นปะอันนี้เราติดฟิล์มกระดาษไปแต่ว่าภาพมันก็ยังสวยอยู่เลยอะเล่นเกมสวยมากเตาอบชั้นดำมากดำปี่ธุรกิจเสิร์ฟอาหารเครื่องบินจะเริ่มแล้วค่ะเริ่มเหรอโอ๊ยเร็วเกินลูกค้าใจเย็นๆก่อนนะคะลูกค้าทุกท่านไปค่ะการเล่นครั้งนี้เราจะไม่พูดไม่จาทั้งนั้นเพราะต้องใช้สมาธิอย่างแรงนะคะผิดอีกแล้วทำไมฉันอุตส่าห์จะแสดงศักยภาพตะดาเก่งมากนักเสิร์ฟตัวจ้อยMountain landscape. During this class, we will start off with some tips and tricks about composition and perspective. Then we will start. And I can take the third color in the bottom row. จริงๆเราไม่ใช่สายวาดมากขนาดนั้นนะคะจะเป็นแบบสายกราฟิกอะไรมากกว่าแต่ว่าก็จะมีบ้างบางครั้งที่อยากจะไปหาเรียนหาทำใน Skillshare หรือว่า Domestika ที่เขาจะมีคอร์สสำหรับ Procreate หรือว่า Animation Procreate ดีอันนี้กำลังเรียนวาดรูปในแอป Procreate อยู่สำหรับการวาดรูปนะคะก็เป็นอะไรที่ไหลลื่นเป็นปกติเลยแต่ว่าที่ชอบเพิ่มเติมขึ้นมาของ M4 ก็คือเรื่องของสีนั่นแหละว่าสีมันสวยมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ทำงานเกี่ยวกับสีเป็นคนเกรดสีวิดีโอหรือว่าเป็นวาดรูปที่ลงสีเยอะๆน่าจะชอบจอ OLED ของ M4 นะคะเพราะว่ามันแบบมันเพลินอะมันสวยมากๆอ๋อแล้วก็ลืมบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดใครอยากดูรีวิวฟิล์มกระจกเนื้อกระดาษนะคะก็คือดูได้ตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงณตอนนี้เลยเพราะว่าเราเปลี่ยนฟิล์มไปแล้วนะ
ถ้าเกิดใครอยากดูฟิล์มกระจกนะคะอันนั้นเราติดไว้ในคลิปอันบ็อกเนาะแต่ก็ด้วยความที่ใจเราเป็นสายเขียนเป็นนักเขียนตัวยงตอนนี้ก็เลยได้เปลี่ยนเป็นฟิล์มกระจกเนื้อกระดาษแล้วนะคะอันนี้แพคเกจจิ้งเป็นอันนี้นะคะฟิล์มกระจกเนื้อกระดาษของโฟกัสนั่นเองอุ้ยแม่จะหกยังไงก็เป็นคนที่เสพติดการเขียนฟิล์มกระดาษนะคะเพราะว่ารุ่นนี้ก็คือติดกับเครื่องก่อนด้วยเหมือนกันคือเวลาเราเขียนบน iPad มันจะฝืดเหมือนเราเขียนบนกระดาษจริงๆแล้วก็มันจะได้เสียงฟินๆแบบนี้ค่ะข้อดีอย่างหนึ่งคือมันจะทำให้ลายเส้นของเรานิ่งขึ้นแล้วก็ลายมือดีขึ้นด้วยนะคะเพราะว่ามันจะฝืดอะเนาะมันไม่ได้ลื่นแบบฟิวแต่ด้วยความที่เขาเป็นเนื้อกระจกด้วยเขาก็จะช่วยปกป้องรอยขีดข่วนต่างๆได้ด้วยนะคะก็เหมือนเดิมเราจะได้ใช้ iPad อย่างไม่ต้องพะวงกันแล้วก็วาดกันให้เต็มที่ค่ะแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นตั้งแต่ต้นคลิปนะคะเรารู้สึกว่าถึงแม้จะเปลี่ยนฟิล์มเป็นอันเนี้ยแต่มันก็หน้าจอยังใสกิ้งวิงวับเหมือนกันนะคะแล้วก็สิ่งที่มันจะเพิ่มเข้ามาให้เราก็คือมันจะช่วยลดแสงสะท้อนหน้าจอแล้วก็ช่วยลดรอยนิ้วมือเราได้ด้วยเราคิดว่าถ้าเกิดใครไม่ได้เขียนเยอะเนี่ยถ้าเกิดไปเป็นฟิล์มกระจกมันก็จะวาวใสสวยกิ้งมากส่วนใครถ้าเกิดเป็นสายเขียนแนะนำให้มาลองใช้แบบนี้เพราะว่ามันจะติดใจและเธอก็จะออกจากวงการนี้ไม่ได้แล้วก็เหมือนเดิมว่ารุ่นนี้ของโฟกัสมีทั้ง iPad Air แล้วก็ iPad Pro ทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กเลยนะคะสามารถไปหาซื้อได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายหรือว่าจะสั่งจากเว็บไซต์ก็ได้ส่วนทางเราก็คือติดเองที่บ้านเหมือนเดิมค่ะแล้วก็จะรีวิวพ่วงไปด้วยว่าถ้าเกิดอย่างใครใช้เป็น13นิ้วนะคะข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือภาพวาดแคนวาสของเราอ่ะมันจะไม่โดนบดบังมากเวลาที่เราเลือกเครื่องมือหรือว่าเรามีแผงควบคุมใต้ล่างถ้าเกิดมันเป็นจอใหญ่มันจะมีพื้นที่ในการทำงานเยอะมากขึ้นแล้วมันจะทำให้เราไม่จำเป็นที่จะต้องเพ่งเราสบายตามากขึ้นด้วยนะคะนั่นแหละทำให้ใครที่ต้องจ้องจอนานๆแล้วก็มีงานที่มันเป็นเรื่องของรายละเอียดที่แบบเราจะต้องคอยเพ่งตลอดจอ13นิ้วก็จะทำให้การทำงานของเราสบายขึ้นแต่ว่าในเรื่องของการเรนเดอร์นี่ลองเทียบกันระหว่าง M1 กับ M4 นะคะไฟล์แอนิเมชันเดียวกันลองเอามาเรนเดอร์ก็สรุปว่า M4 ก็มันก็เสร็จก่อนแต่ก็ M1 ก็ตามมาติดๆเลยแบบห่างกันนิดเดียวนะคะหรือว่าจริงๆแล้วเราจะต้องทำไฟล์ให้มันใหญ่กว่านี้ให้มันเห็นชัดกว่านี้หรือเปล่าอ๋อแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูผลงานว่าเราวาดเสร็จแล้วเป็นยังไงเสร็จแล้วจ้าหันกล้ามากถึงมือเดียวหันกล้ามากเสร็จแล้วแล้วก็สำหรับการทำงานบน iPad ที่ค่อนข้างตรงสายกับอาชีพมากที่สุดก็คือการตัดต่อนั่นเองค่ะเวลาที่เราตัดต่อเราจะต้อง import คลิป M4 เข้าไปเอฟเฟกต์ก็ต้องเยอะไหนจะ intro ไหนจะ sound effect ไหนจะแบบ transition อะไรอีกต่างๆเพราะฉะนั้นการที่เรามีเครื่องลื่นๆมันก็จะช่วยทำให้การตัดต่อของเรามันโฟล์มากขึ้นแอปไม่ค้างโหลดวิดีโอไม่นานตัดต่อไปแล้วมันไม่กระตุกมันก็จะสนุกในการตัดต่อเพราะฉะนั้นสำหรับคนตัดต่อเนี่ยรู้สึกว่าการที่ใช้เครื่องโปรมันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างลื่นมากๆเลยยิ่งกับคลิปที่แบบเป็นไฟล์ 4K นานๆ walk week แบบเนี้ยก็จะเหมาะนะคะแต่ว่าถ้าเกิดตัดนิดตัดหน่อยตัดลง TikTok ตัดตรง IG Reel แล้วมันแบบแค่1 นาทีจริงๆเป็นแอร์ก็เพียงพอแล้วเวลาเราจะเลือกแอร์หรือโปรคือมันใช้ได้เหมือนกันทั้งคู่แหละในการตัดต่อแต่เราต้องมาดูว่าการตัดต่อของเรามันหนักหรือเบาแล้วก็เวลา export ตอนแรกที่ export เลยนะมีความแบบตกใจนิดนึงว่าเพราะว่าตอนที่เราเรนเดอร์คือมันเป็นเวลาที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับที่เราเรนเดอร์ใน M1 ก็เลยคิดว่าหรือว่าคลิปมันสั้นเกินไปมันเลยค่อนข้างใกล้เคียงกันมันจะต้องเป็นคลิปที่ยาวกว่านี้หรือเปล่าจะสามารถเห็นความทรงพลังของ M4 ในการแบบเรนเดอร์ลื่นถ้าเกิดใครได้ดูคลิปที่เขาเปิดตัว iPad Pro M4 นะคะเขาจะมีพูดถึง Final Cut Pro ด้วยจริงๆ Final Cut Pro เนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่นัดใช้ตัดอยู่แล้วบน MacBook นะคะแต่ว่าไม่ได้เอามาตัดบน iPad เรารู้สึกว่าบน iPad Final Cut Pro เป็นอะไรที่ค่อนข้างดิบมันไม่มีลูกเล่นจุกจิกน่ารักให้เราเอามาตกแต่งคลิปนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่เป็นสายคอนเทนต์แบบชอบตกแต่งแบบสไตล์คลิปช่องเราอย่างเงี้ยถ้าเกิดไปใช้ Final Cut Pro ก็อาจจะต้องใช้เวลาตัดต่อนานหน่อยเพราะว่าของตกแต่งทุกอย่างมันต้องทำมือถ้าเกิดอยากได้ลูกเล่นมากขึ้นก็จะย้ายแอปไปเป็นใช้ CapCut แทนเพราะว่า CapCut ก็จะเป็นอีกแอปหนึ่งที่มีลูกเล่นอะไรให้เล่นเยอะอย่างอันนี้ CapCut ลองตัด intro นะคะฟุตของเรามันก็จะเป็นประมาณนี้มันก็จะมีเอฟเฟกต์ยุกยิกที่เป็นแบบเอฟเฟกต์ฟุ้งๆ transition กรอบฟิล์มต่างๆนะคะค่อนข้างเรียบ
หลังจากตัดต่อเสร็จแล้วแน่นอนก็ต้องสู่ขั้นตอนการทำปกนั่นเองค่ะได้อยู่กับ iPad ทั้งวันจริงๆท่าเนี้ยทั้งวันสำหรับเรื่องการทำงานกราฟิกนะคะทำปกทำคอนเทนต์ลง Facebook แอปที่เราจะใช้ก็คือแอป Procreate นั่นเอง Procreate ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้กับแค่คนที่อยากจะวาดรูปเท่านั้นนะคะอย่างเราวาดรูปไม่เก่งแต่ว่าก็จะได้ใช้เรื่องกับการทำคอนเทนต์หรือว่าการทำของตกแต่งเอาไปใส่ในคลิปเป็นอีกแอปหนึ่งที่สามารถเอามา adapt ใช้ทำงานได้หลากหลายเนาะการทำปกคลิปในเครื่อง iPad Pro M4 นะคะอย่างหนึ่งที่น่าประทับใจมากก็คือเรื่องของแบต มันก็แน่แหละเพราะว่า M4 นี้ยังเป็นเครื่องใหม่อยู่ใช่ไหมตอนที่นัดทำปกเนี่ยปกตินัดจะใช้เวลาในการทำปกประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆนะคะถึงมันจะดูเรียบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเลือกรูปเก็บรายละเอียดวาดเส้นอะไรมันใช้เวลานานนะคะทุกคน ตอนที่ทำกับ M1 อะช่วงที่ทำปกใน Procreate จะเป็นอะไรที่กินแบตมากที่สุดในโลกนัดจำได้เลยว่าเราชาร์จแบตเต็มร้อยไว้ตอนกลางคืนใช่ไหมตื่นมา7 โมงทำเสร็จประมาณ9 โมงเกือบครึ่งอย่างเงี้ยจาก100อะแบตไปอยู่ที่ประมาณ30ไหลเป็นน้ำตกแต่ก็ว่าน้องไม่ได้เพราะว่าอายุน้องก็หลายปีแล้วนะคะแต่อย่างตอนนี้คือฟินใจมากเพราะว่าทำปก2 ชั่วโมงกว่าเท่ากันแต่ว่า 98% ลดมาเหลืออยู่ที่ 75% เมื่อทำเสร็จก็คือแบบเก่งมาก แต่ก็นั่นแหละเพราะว่า M4 ยังใหม่อยู่นะคะแต่มันแบบประทับใจกับความแบตของเครื่องใหม่มากเลยเราเป็นคนที่ใช้ Photoshop ไม่คล่องเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะทำอะไรที่เป็นเกี่ยวกับแนวกราฟิกการตกแต่งอะไรเงี้ยจะมาทำที่ Procreate ใน iPad ตลอดอยากจะให้ทุกคนดูงานว่างานมันจะเป็นประมาณนี้ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นปกคลิปปกคอนเทนต์หรือว่าพวกคอนเทนต์ลง Facebook อะไรของนัดทั้งหลายนะคะแล้วก็เวลาถ้าเกิดเราเอา Apple Pencil ไปจ่อที่ไหนนะคะมันก็จะเป็น time lapse รันไปเรื่อยของโปรเซสการวาดการทำกราฟิกของเราเนาะแล้วก็ทำอาร์ตเวิร์กของร้านเอาไปขายบนเว็บอะไรแบบนี้ค่ะก็มาสิงอยู่ใน Procreate ค่อนข้างบ่อยแล้วก็ Procreate เป็นสิ่งที่กินพื้นที่ใน iPad ของเราเยอะที่สุดเลยแต่ก็แน่ละเพราะว่าไหนจะไฟล์ภาพไหนจะเลเยอร์อะไรอีกนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเป็นสายกราฟิกสายวาดรูปอาจจะต้องดูเรื่องของเมมสักหน่อยเอาเยอะๆจะได้ไม่ต้องมานั่งลบนะคะงานมันลบไม่ได้ไงแล้วเวลาทำงานเลเยอร์มันก็จะเยอะแบบนี้เพราะมันมีรูปมีฟอนต์มีอะไรเต็มไปหมดนะฮะในนี้ก็มีกรุ๊ปอีกทีเลเยอร์ประมาณนี้เลยค่ะการที่ใช้จอ 13 นิ้วนะคะมันก็มีข้อดีหลายอย่างแบบถึงเราจะกดเครื่องมือออกมามันก็ยังไม่ได้บังภาพหรือว่าคอนเทนต์ที่เรากำลังทำอยู่มากขนาดนั้นหรือบางทีเราจะแบ่งจอแบ่งเอารูปมาใส่เยอะๆอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายต่อการทำงานนะคะแต่ถามว่าหน้าจอ 13 นิ้วจำเป็นไหมมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเพราะว่า11 นิ้วก็สามารถทำได้ทุกอย่างเหมือนกับ13 นิ้วเลยแค่มันจอใหญ่ทำงานสะใจเท่านั้นเลยนะคะน่าคิดว่าคนที่จะจอยกับ13 นิ้วน่าจะเป็นแนวแบบอย่างเช่นใครที่ตัดต่อละเอียดแล้วจ้องจอเยอะๆหรือแม้แต่แบบการทำกราฟิกอะไรแบบนี้ก็เหมือนกันยิ่งจอใหญ่มันก็มีพื้นที่ในการทำงานเยอะขึ้นนะคะมันก็จะเป็นข้อดีตรงนั้นแต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจจอใหญ่13 นิ้วอยู่แล้วเราก็อยากจะบอกว่ามันก็ใช้สนุก สนุกมากด้วยแหละมันก็จะมีเรื่องของการพกพานิดหน่อยที่มันจะยากขึ้นแต่ก็คิดว่าถ้าเกิดใครอยากใช้13เนี่ยเราก็สามารถปรับตัวแล้วก็ หาวิธีการในการดูแลรักษาเขาได้อยู่ดีนะคะเราจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้อยากจะแนะนำเรื่องของการพกพาสักหน่อยนะคะเล่าให้ฟังว่า iPad เราไม่เคยงอนะคะแบบถนอมแล้วถนอมอีกถ้าเกิดเป็นแบบจะใส่เปที่เขาจะมีช่องสำหรับใส่ MacBook อะไรโดยเฉพาะใช่ไหมนั่นอะโอเคแต่เราก็เข้าใจสาวๆว่าบางทีเราอยากจะได้กระเป๋าที่มันแบบว่าเข้ากับลุคนะแทบไม่มีกระเป๋าเป้เลยด้วยซ้ำก็เลยอยากแนะนำกระเป๋าในคราวที่จะต้องเอา iPad ออกไปข้างนอกบ้านนะคะเนี่ยอย่างใบเนี้ยถึงมันจะดูแฟร์ใช่ไหมแต่ว่าอย่างข้างในเนี้ยมันก็จะมีตัวงับที่มันเป็นแบบโดยเฉพาะแบบนี้นะคะอย่างเงี้ยจะใส่ MacBook หรือว่าใส่ iPad ก็ได้แล้วมันก็จะงับกันแบบนี้อันนี้ของนัด13 นิ้วนะคะใส่ใบนี้ได้เราก็จะใส่ของอะไรตรงเนี้ยได้อันนี้โอเคหรือถ้าเกิดเป็นอย่างใบเนี้ยนี่มันจะเป็นทรงเหลี่ยมๆแบบนี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีตัวแงบเหมือนกับใบใหญ่อันนี้แต่ว่ามันก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมในตัวมันเองนะคะแล้วก็เป็นกระเป๋าแข็งๆเป็นทรงอย่างนี้ด้วยอันเนี้ยเราก็ใส่ iPad เหมือนกันแต่ว่าเนี้ยจะใส่สำหรับ iPad 11 นิ้วนะคะใส่13 นิ้วแล้วมันจะปิดซิปไม่ได้
หรือถ้าเกิดวันไหนอยากจะใช้กระเป๋าใบอื่นนะคะ อย่างเช่นใบนี้อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าผ้าโทสแบ็กธรรมดาที่นิ่มๆไม่เป็นทรงเนาะคือเรากังวลว่าถ้าเกิดสมมติเราเอา iPad ใส่ไปมันจะไม่มีอะไรล้าง iPad ให้เราอยู่กับที่เลยเพราะฉะนั้นมันก็จะกระเด้งไปกระเด้งมาแล้วก็กระแทกเวลาเราเดินเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะใช้กระเป๋าใบอื่นๆเราก็จะพกกระเป๋าใส่ iPad อย่างเงี้ยถือแยกไปด้วยอีกใบหนึ่งเพื่อที่จะได้ถือ iPad อย่างเดียวเลยคืองับจุ๊บเข้าไปอ่ะเวลาออกไปไหนก็จะแบบไปแบบนี้มันก็จะสบายใจแต่ก็จะมีความหอบของเพิ่มนิดนึงแล้วนัดเป็นคนที่แบบว่าทำคอนเทนต์ข้างนอกใช่ไหมเพราะฉะนั้นบางทีในกระเป๋าเราเนี้ยมันจะมีของเล็กๆแข็งๆเต็มไปหมดอย่างเช่นแบบกล้อง Canon กล้อง DJI Power Bank อะไรแบบเนี้ยก็เลยยิ่งกังวลว่าถ้าเกิดเราเอา iPad ไปใส่รวมกับของเล็กๆแข็งๆมันก็จะแบบบีบอัดกันและกันมันอาจจะงอได้นั่นแหละเป็นโรคคิดมากจากที่ใช้มาหลายอาทิตย์นะคะทุกคนก็เป็น iPad Pro ที่ก็สมกับเป็นโปรเนาะเราจะมีสิ่งที่เราชอบแบบเด่นๆเลยก็คืออย่างแรกเครื่องเขาบางลงทำให้น้ำหนักมันลดลงจริงๆเดี๋ยวนี้ก็เลยหันกล้าสามารถถือมือเดียวได้บ่อยขึ้นนะคะแล้วก็สิ่งที่ชอบต่อมาก็คือเรื่องของหน้าจอเลยเอาจริงๆนะก็แยกไม่ออกหรอกระหว่างจอเก่าหรือจอใหม่นะคะแต่ว่าที่ชอบก็คือเรื่องของความสว่างนี่แหละแล้วก็สีแบบสดใสสวยงามมากนะคะแล้วก็จะเป็นอีกคำถามหนึ่งที่ได้รับเยอะมากๆว่าจะไปเป็นแอร์หรือว่าเป็นโปรดีนะคะก็มันเป็นอะไรที่ตอบยากมากเพราะแต่ละคนจะมีการใช้งานที่ไม่เหมือนกันเนาะทุกรุ่นสามารถทำทุกอย่างเหมือนกันได้หมดเลยตัดต่อวาดรูปเขียนโน้ตทำกราฟิกคือทำได้หมดเลยก็ต้องมาถามว่าการตัดต่อของเราเป็นสไตล์ไหนหรือว่าการวาดรูปของเราเป็นสไตล์ไหนอย่างเช่นถ้าเกิดใครวาดรูปสำหรับคอมเมอร์เชียลเลเยอร์หนักมากๆอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไปเป็นพี่โปรก็ได้หรือว่าถ้าเกิดใครวาดสติกเกอร์เป็นร้านของตัวเองน่ารักเล็กๆอะอย่างนั้นเป็นแอร์ก็ได้นะคะสมมติว่าถ้าเกิดตัดต่อเป็นแบบ40นาทีไฟล์เป็น 4K มีเอฟเฟกต์ซอยอยู่ตลอดก็อาจจะต้องไปเป็นพี่โปรถ้าเกิดใครตัดต่อคลิปแนว TikTok สั้นๆอย่างนั้นอ่ะก็อาจจะเป็นแอร์ก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องมานั่งนึกว่าอ่ะการทำงานของเรามันแบบเป็นเวที่หนักหน่วงหรือว่าเป็นเวปกติแบบเนี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวนี้มันก็ต้องคิดเพิ่มไปอีกเพราะว่าเขามี11นิ้วกับ13นิ้วมาให้เราได้คิดวิเคราะห์กันเพิ่มใช่ไหมคือ13มันก็จอใหญ่กว่ามันจะมีพื้นที่ในการทำงานเพิ่มมากขึ้นอีกนิดนึงมันเต็มตาแต่ว่าถ้าถามว่ามันจำเป็นไหมก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะคะแล้วรู้สึกว่า13นิ้วคือเรื่องของความพอใจเลยแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องดูกันต่อก็คือเราจะพกพายังไงเพราะว่ามันหนักกว่าเครื่อง11นิ้วแน่นอนแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าเกิดใครโอเคกับการพกพาหรือว่าไลฟ์สไตล์อยู่กับที่ไม่ได้ห่วงเรื่องการพกไปไหนมากการไปเลือก13นิ้วก็เป็นตัวเลือกที่สนุกเลยค่ะก็หวังว่าบล็อกนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นการทำงานของ iPad Pro M4 ในหลายๆด้านนะคะหรือว่าถ้าเกิดมีด้านไหนพาร์ทไหนเพิ่มเติมแนะนำกันได้หรือว่าคอมเมนต์บอกกันได้เลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายเอา iPad สุดบางปิด